우리 기도하겠습니다. ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบพระเตพระบิดาเจ้าของเราขอบคุณพระเจ้า 시간을 세우신 주의 사자를 통해서 은혜의 말씀 주심을 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงประทานพระคำให้กับเรา 받은 말씀 절대 빼앗기지 않고 붙잡게 하옵소서. ขอให้เรายึดพระคำของพระเจ้าที่ได้รับวันนี้ 그리고 우리의 삶 속에서 실천하여 열매 맺게 도와주옵소서. แล้วในชีวิตของเราขอให้เราได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดผลในชีวิตของเรา 이 시간도 잠시 말씀을 나누기 위해서 섰습니다. เพื่อที่จะแบ่งปันพระคำข้าพระองค์วันนี้ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว 주님의 도구로 써 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงใช้เป็นเครื่องมือของพระเจ้า 예수님의 이름으로 기도드립니다. เราจึงอธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน 여러분들의 숙제를 아주 퀴즈 하나 내겠습니다. ก็มีคำถามนะคะ 이 숫자가 무슨 숫자인지 한번 알아 맞춰보시기 바랍니다. ขอดูว่าหมายเลขนี้เป็นหมายเลขอะไร1886 그렇지 알죠. 나도 압니다. 그런데 무슨 ก็รู้ว่าเป็น 모르시죠? 1886นะครับแต่เลขนี้เป็นเลขอะไรอะไรก็이거ข้อสอค่ะข้อสอ 한국의 선교사님이 토론했습니다. เป็นปีที่มิชชันนารีเข้ามาในประเทศเกาหลีครั้งแรกค่ะ 그래서 우리나라는 선교 140년이 내년입니다. ก็เลยสำหรับประเทศเกาหลีใต้นะครับประเทศเกาหลีนะครับก็ปีหน้าจะครบ140 ปีหลังจากมิชชันนารีเข้ามาครั้งแรกในประเทศเกาหลี 1907년에 우리나라에 이때부터 큰 부흥이 일어났습니다. แล้วในปี 1907 นะครับที่เกาหลีมีการฟื้นฟูยิ่งใหญ่เกิดขึ้น 평양 장대연 교회에서 지금처럼 이렇게 모여서 말씀 듣는 시간을 가졌습니다. ที่เกาหลีเหนือนะคะเขามีเมืองหลวงชื่อว่าพยองยางใช่ไหมคะในสมัยนั้นเกาหลียังไม่แยกเป็นเกาหลีใต้กับเหนือนะครับแล้วที่พยองยางมีคริสตจักรชื่อว่าชางเดฮยอนแล้วก็มีประชุมรวมกันแบบนี้ 이때 약 500명 정도가 모였습니다. ตอนนั้นมีคนมารวมกันประมาณ500 คน 말씀을 듣고 기도하는 시간을 가졌습니다. แล้วมีเวลาฟังพระคำของพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานด้วยกัน 이때 그곳에 참석했던 길선주 장로님이 계십니다. ตอนนั้นนะคะมีผู้ปกครองคนหนึ่งร่วมประชุมนี้ชื่อคิลซอนจูนามสกุลคิลนะครับ 이 장로님에게 하나님께서 강권적으로 역사하셨습니다. พระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจของผู้ปกครองคนนี้ 죄를 지적해 주셨습니다. และให้เขาสัมผัสว่าเขามีความบาป 그래서 밖으로 앞으로 뛰어나와서 나는 죄인입니다라고 두 손 들고 회개했습니다. ก็เลยเขาวิ่งออกมาที่ข้างหน้าแล้วก็ยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าผมเป็นคนบาปนะครับ 친구가 죽어가면서 자기 제사를 맡겼습니다. เมื่อเพื่อนของผู้ปกครองคนนี้ตายนะครับเขาฝากทรัพย์สมบัติเขาไว้กับคนนี้ 그런데 가족에게 말하지 아니하고 자기가 가져버렸습니다. แต่ว่าคนนี้เขาไม่ให้ครอบครัวของเพื่อนที่ตายไปรู้สิ่งนี้แล้วเขาเอาทรัพย์สมบัติของเพื่อน 그때 우리나라 돈으로 100원이었습니다. ราคาในสมัยนั้น100 วอนนะครับ 지금은 얼마 아니지만 엄청나게 큰 돈이었습니다. ถ้าเทียบเป็นเงินปัจจุบันนี้เป็นเงินที่ก้อนใหญ่ 나는 친구의 돈을 도둑질한 도둑놈이라고 회개했습니다. เขากลับใจเสียใหม่ต่อทุกคนที่ประชุมต่อหน้าที่ประชุมทุกคนว่าผมขโมยเงินของเพื่อน
그랬더니 여기저기에서 사람들이 나도 도둑놈입니다. 나도 죄를 지었습니다 하고 두 손 들고 회개하면서 많은 사람들이 죄를 자백하는 일이 벌어졌습니다. แล้วหลังจากนั้นนะครับหลายคนยกมือขึ้น แล้วก็บอกว่าผมก็ขโมยเหมือนกันนะครับฉันก็ทำเหมือนกันนะคะแล้วเขาเริ่มสารภาพบาปของตัวเอง 그 모임의 장소는 눈물바다가 되었습니다. แล้วที่ห้องประชุมที่เขารวมกันนั้นก็เต็มไปด้วยการร้องไห้ 우리는 죄인입니다. เราเป็นคนบาป 우리를 용서해 주십시오. ขอให้อภัยเรา 우리 안에는 보이지 않는 죄도 있습니다. ในจิตใจของเราก็มีบาปที่อาจจะคนอื่นมองไม่เห็น 미움도 있고 시기도 있고 간음도 있고 온갖 더러운 것이 가득 찼습니다. มีความลามกมีความเกลียดชังคนอื่น 우리를 용서해 주십시오. ขอให้อภัยกับเรา 라고 할 때 그 모인 곳에 성령께서 하나님 성령께서 강력하게 역사하셨습니다. เมื่อมีการสารภาพแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานที่นั่นอย่างแรง 모인 모든 사람들이 가슴이 뜨거워졌습니다. ก็ทุกคนในห้องประชุมนั้นทุกคนหัวใจเขาร้อนขึ้นนะครับ 이때부터 우리 한국 교회가 부흥하기 시작했습니다. แล้วตั้งแต่ช่วงเวลานี้คริสตจักรที่เกาหลีก็เริ่มฟื้นฟู 1886년에 복음이 들어왔지만 1907년까지는 그저 성도들이 교회만 왔다 갔다 하는 이런 성도들이었습니다. เขาประเสริฐเข้ามาที่ประเทศเกาหลีปี1886ใช่ไหมคะแต่ว่าจนกว่าถึง1907นะคะพี่น้องคริสเตียนที่เข้าโบสถ์ก็เข้าออกเฉยๆนะคะ 평양 장대영 교회 성령의 역사, 불의 역사로 말미암아 한국 교회가 엄청난 부흥을 가져왔고 여러 곳에서 파송해서 전국으로 복음이 퍼졌습니다. จากคริสตจักรชังเดฮยอนที่พยองยางนะคะการฟื้นฟูเกิดขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นคริสตจักรนี้ก็ส่งคนไปทั่วเกาหลีแล้วก็มีการฟื้นฟูเกิดขึ้นนะคะ 나는 이번에 이곳에 모인 우리 태국의 사역자들이 1907년 우리나라 평양에 있었던 사건처럼 뜨거운 회개 역사를 통해서 우리 가슴이 뜨거워져서 복음을 전파해서 이 태국의 전역에 아름다운 부흥의 역사가 일어나기를 간절히 소망합니다. ข้าพเจ้าคาดหวังว่าทุกคนที่มาร่วมประชุมครั้งนี้เขาเหมือนประชุมปี1907ที่พยองยางขอให้เราทุกคนได้สัมผัสพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็หัวใจเราร้อนขึ้นนะครับและเมื่อเรากลับไปที่จังหวัดของตัวเองก็ให้จังหวัดของตัวเองฟื้นฟู 이때부터 한국교회 성도들은 가슴에 불이 붙었습니다. ตั้งแต่ช่วงเวลานั้นนะคะพี่น้องคริสเตียนที่เกาหลีเขามีไฟในจิตใจของเขาแล้ว 나만 우리만 예수 믿고 천국 갈 수 없다. เราไปสวรรค์แค่เราเองไม่ได้ 우리 민족이 다 예수 믿고 천국 가야 된다. ต้องให้ชนชาติเราทุกคนเชื่อพระเจ้าแล้วไปสวรรค์ด้วยกัน 그래서 제주도로 목포로 광주로 부산로 곳곳으로 많은 사람들이 이주해 갔습니다. ก็เลยหลายคนนะครับเขาย้ายไปจังหวัดอื่นปูซานเจจูบุกโพอย่างนี้นะครับ 이유는 예수를 믿게 하기 위해서 전도하기 위해서 간 것입니다. ที่ย้ายบ้านนั้นเพื่อที่จะเป็นปังเขาประเสริฐ 그리고 전도 운동이 벌어졌습니다. แล้วมีการร่วมใจกันประกาศ 그래서 예수 믿는 사람들이 두 번째 벌인 운동은 교회를 건축하는 운동이 벌어졌습니다. แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ร่วมใจกันสร้างคริสตจักร 교회를 세웠습니다. เขาสร้างคริสตจักร 어떤 사람은 자기 밭을 팔고 집을 팔아가지고 예배당 교회를 세웠습니다. บางคนนะครับเขาขายที่ดินขายสวนของตัวเองแล้วก็สร้างคริสตจักรตรงนั้นนะครับ 그 예배당에서 예배하기를 열심히 했습니다. แล้วตั้งใจนมัสการที่ห้องประชุม 매일 새벽에 매일 들었습니다. ทุกๆวันมีนมัสการรุ่งเช้า 주일날 오전 예배, 저녁 예배를 드렸습니다. วันอาทิตย์ก็มีนมัสการช่วงเช้าและช่วงเย็น2 รอบนะครับ 수요일에도 예배를 드렸습니다. วันพุธเย็นก็มาร่วมกันและนมัสการ 금요일에도 예배를 드렸습니다. วันศุกร์ก็มีนมัสการฟื้นฟู 한
한번 계산해 보십시오. 일주일에 이 예배당에서 예배를 몇 번 드렸나가 매일 새벽 기도를 ลอง 드렸습니다. นับดูนะครับในทั้งสัปดาห์ในห้องนมัสการนี้มีนมัสการกี่รอบ 주일날 낮 저녁 예배를 드렸습니다. มีรุ่งเช้าทุกๆวันแล้ววันอาทิตย์2 รอบ 수요일 밤 금요일 밤 예배를 드렸습니다. แล้วก็มีนมัสการเย็นวันพุธกับวันศุกร์ 그래서 일주일에 11회의 예배를 드렸습니다. อาทิตย์หนึ่งนะครับมีนมัสการ11 รอบ 여러분은 한 번 드리고 많은 거 아닙니까? 일주일에 ก็รู้สึกเยอะไหมครับบ้านไหนอ่ะ 많아요. 감사합니다. ขอบคุณครับ 이렇게 예배를 드리고 예배만 드리는 것이 아니었습니다. ไม่ใช่แค่นมัสการเท่านั้นนะค 또 รับ 기도했습니다. แล้วนอกเวลานั้นนอกเวลานมัสการเขาก็มีประชุมอธิษฐาน 열심히 기도했습니다. เขาตั้งใจอธิษฐานกันมาก 새벽마다 기도하고 혹은 금요일 같은 경우는요 밤에 철야기도 밤을 새워가면서 기도하고 산에 가서 산기도하고 อธิษฐานกันช่วงเช้าใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าวันศุกร์นมัสการเสร็จแล้วเขาก็อธิษฐานกันทั้งคืนนะครับและบางครั้งก็ขึ้นภูเขาแล้วก็อธิษฐานที่ภูเขา 성령을 받고 전도하고 교회를 세우고 예배를 드리고 기도할 때 เมื่อเขารับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เริ่มมีการประกาศสร้างคริสตจักรมีนมัสการและอธิษฐาน 하나님께서 한국교회 엄청난 은혜를 주셨습니다. พระเจ้าก็ทรงประทานพระคุณให้กับคริสตจักรเกาหลีอย่างยิ่งใหญ่ 내가 태국을 처음 오면서 태국 선교가 얼마 됐는지 알아보니까 이게 곧 200년이 됐더라고요. ครั้งนี้ข้าพเจ้าได้มาที่ประเทศไทยครั้งแรกก็เลยสำรวจดูว่าประเทศไทยรู้จักพระเจ้ามานานขนาดไหนแล้ว ก็ดูข้อมูลแล้วว่าประมาณ200 ปี 우리보다 60년 앞섰습니다. ก็เร็วกว่าประเทศเกาหลี60 ปีนะครับ 여러분들이 이 운동이 벌어지면 태국도 엄청난 성령의 역사가 있게 될 줄로 믿습니다. เมื่อมีการร่วมใจกันแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เชื่อว่าที่ประเทศไทยก็จะมีการฟื้นฟู 아멘입니까? อาเมนไหมครับ 근데 아멘이 조금 รู้สึก 약합니다. อาเมนเบามาก 이 지붕이 올라갔다 내려오도록 ต้องทำให้เพดานนี้คลื่นอย่างนี้นะครับ 이렇게 될 줄로 믿습니다. เชื่อว่าฟื้นฟูจะเกิดขึ้น 네, 감사합니다. ขอบคุณครับ 할렐루야. ฮาเลลูยา 고맙습니다. ขอบคุณมากค 감사합니다. รับ 제가 올라오면서 3시 반까지 채우라고 그랬는데 저는 3시 반까지 채울 자원이 없어서 어떻게 하면 좋을까 하다가 통경하는 선교사님께 제가 한마디 하면 10마디 하라고 그랬습니다. เมื่อ ขึ้นมาที่เวทีนี้เขาให้ข้าพเจ้าแบ่งปันถึงบ่าย3 ครึ่ง1 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะแบ่งปันได้นานขนาดนั้นไหมก็เลยบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าพูดคำหนึ่งเขาให้ล่ามพูด10 คำ ก็เลยพยายามพูดช้าๆอยู่นะคะตอนนี้ 존경하는 고목사님처럼 시각적인 분을 할 수도 없고 저는 굉장히 좀 곰 같은 사람이 곰 좀 일어나잖아요. ข้าพเจ้าก็ทำเหมือนอาจารย์โคแบบให้สนุกอย่างนั้นไม่ได้ข้าพเจ้าเหมือนเป็นหมีนะครับลักษณะหมี 그래서 성사님을 믿고 하나님을 계시면 믿고 3시 반까지 채우고 내려가도록 하겠습니다. ก็เลย ข้าพเจ้าก็พึ่งพาไว้วางใจกับพระเจ้าเลยพึ่งพาล่ามจะแบ่งปันจนถึงบ่าย3 ครึ่งนะครับ 오늘 함께 나눌 말씀은 เรื่องที่จะแบ่งปันในตอนนี้นะคะ 민수기 제6장 24절로 26절 말씀이 되겠습니다. การดันวิธีบทที่1ข้อที่24ถึง26ค่ะ 성경수 함께 읽어주시기 바랍니다. เด้การดันวิธีบทที่1ข้อ24ถึง26นะคะ24에서 26 24절 26절까지 เด้เจอแล้วอ่านด้วยกันค่ะ1 2 3พงพันกา
ชาติพันธุของเขาตามตระกูลตามสกุลเรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรับได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปจำนวนคนในเผ่ากาดคือ 45,650 คนพงศ์พันธุ์ยูดาห์ชาติพันธุของเขาตามตระกูลตามสกุลเลี้ยงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรับได้1장 맞나요? 예? 1장. 6장. 아, 6장. 보통 6장 6장. บทที่ 6 ว่าอยู่ทำไมรู้สึกแปล 고마워. ก 시간을 많이 써서 고맙습니다. ๆโอ้ดีมากครับใช้เวลา บทที่ 6 ข้อที่ 24 ถึง 26 นะคะ โอเคค่ะ เราจะอ่านด้วยกันนะคะ1 2 3ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่าน และพิกาศรักษาท่าน ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระยาเวห์เงยพระพักตร์ของพระองค์ต่อท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน อาเมน 아멘. 성수님께서 시간을 좀 많이 쓰시려고 일부러 실수한 것 같습니다. ขอบคุณที่ล่ามผิดพลาดนะครับที่ใช้เวลานาน 여러분, 하나님은 복을 가지신 분이고 복 있는 분이십니다. ทุกคนนะคะพระเจ้ามีพรอยู่กับพระเจ้าอยู่นะคะ 하나님은 복의 근원이 되십니다. เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งพรค่ะแหล่งแห่งการอวยพร 그 하나님은 모든 인류에게 복 주시기를 좋아하십니다. พระเจ้ารักที่จะทรงประทานพรให้กับทุกชาติทุกคน 금세복도 주시고 내세복도 주기를 좋아하십니다. พระเจ้าชอบอวยพรเราในขณะที่เรายังมีชีวิตที่นี่และเมื่อเราอยู่ที่สวรรค์ 나도 복 받기를 좋아합니다. ข้าพเจ้าเองก็ชอบที่จะรับพรนะครับ 그래서 우리나라에 먹는 밥그릇에 복자를 새긴 그릇도 옛날에 있었습니다. ที่เกาหลีนะคะเมื่อก่อนเราชอบใช้ถ้วยข้าวที่มีคำเขียนไว้ว่าพรค่ะ 밥상 모서리마다 복자가 써진 밥상도 있었습니다. แล้วก็ชอบใช้โต๊ะอาหารที่เขาเขียนไว้ว่าการอวยพรหรือพรอย่างนี้นะครับ 밥을 떠먹는 수저에도 복자가 있었습니다. แล้วก็ในอะไรนะช้อนนะคะก็ซักอันนี้ไว้เหมือนกันค่ะ 어떤 때는 지붕에 สลักไว้ 지붕 기와 모서리에 복자를 새겨서 올려놓게 됐습니다. แล้วบางทีบ้านบางหลังนะคะเขาก็สลักไว้ที่ผนังด้วยนะครับ 내려오면서 보니까 어떤 성도님이 ตอนที่เดินลงมาใช่ไหมคะเห็นพี่คนหนึง 이걸 가지고 계셨습니다. มีอันนี้ พก นะคะอันนี้ภาษาเกาหลีอ่านว่าพก 한문으로 복입니다. หมายความว่าพรนะครับ 이거 차이나 것인가 봐요. เด้ 차이나 거. ใช่ตะกาตุก 아니, 차이나 แล้ว 중국산. เป็นคำจากประเทศจีนใช่ไหมคะอักษรจีน 그래서 저도 복 받고 싶어서 머리에 쓰려고 했는데 저기서 못 ข้าพเจ้าก็อยากได้รับพระพรก็เลยอยากสวมที่หัว คิดว่าล่ามใส่ได้นะครับ 이 복주머니 주인 나오세요. ก็คนที่อันนี้ของใครครับขอออกมาข้างหน้าได้ไหมครับ 가져가서 เชิญมาข้างหน้าได้ไหมครับ 좀 담아드려야 되지 않겠습니까? เดี๋ยวจะใส่ของคืนให้ 뭐, 예. 난 종류가 모르니까 주시는 대로. 드리기 싫은데 내가 갖고 싶은데 주는 자가 복 있다고 그래서 복 있으려고 드립니다. ให้เพราะว่าคนที่ให้มีความสุขยิ่งกว่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ 그래서 저는 오늘 복 있는 사람이 누구인가, 어떤 사람이 복 있는가에 대해서 말씀을 함께 잠시 나누기를 원합니다. ดังนั้นในเวลานี้นะคะข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันว่าใครเป็นคนที่ได้รับการอวยพร 뭐
여러 가지 이 복을 말합니다. 어떤 사람은 건강이 복이라고도 말합니다. ถ้าบอกว่าพระพรนะครับบางคนก็คิดถึงสุขภาพ 혹은 재물이 복이라고도 말합니다. บางคนก็คิดถึงทรัพย์สิน 혹은 장수가 복이라고도 말합니다. หรือบางคนก็คิดถึงการมีชีวิตยืนยาวนะครับ 혹은 명예가 복이라고도 말합니다. หรือบางคนก็คิดถึงว่าการมีศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพร 혹은 많은 자녀가 복이라고도 말합니다. และบางคนก็บอกว่าพระพรคือการมีลูกเยอะ 혹은 좋은 직장이 복이라고도 말합니다. ๆแล้วบางคนก็บอกว่าการมีอาชีพที่ดี 그러나 이것은 세상 사람들이 말하는 복입니다. แต่พระพรเหล่านี้นะครับเป็นพรของโลกที่บอกว่าอันนี้เหล่านี้เป็นพรนะ 좋은 옷을 입고 좋은 집에 살고 좋은 자동차를 타는 것이 복이라고 말도 합니다. โลกนี้บอกกับเราว่าพรดีๆคือการใส่เสื้อผ้าสวยๆการมีรถยนต์ที่ดีและการมีบ้านใหญ่ 하나님이 이런 복을 우리에게 주실 수 있습니다. พระเจ้าก็สามารถทรงประทานพระพรแบบนี้ให้กับเราได้นะครับ 하나는 우리가 병들고 가난하고 빨리 죽고 그리고 거지처럼 홀로 직장 없이 살기를 원하지 않습니다. พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาว่าเรามีชีวิตแบบไม่มีสุขภาพที่ดีจนแล้วก็ไม่มีที่ทำงานที่ดีหรือว่าไม่มีลูกตายเร็วพระเจ้าไม่ได้ปรารถนากับเราแบบนี้นะครับ 대단히 고맙습니다. 주무시라고 말씀드렸더니 순종해 주셔서 한 서너 분이 주무시고 계셔서 고맙습니다. ขอบคุณมากที่บางคนที่เชื่อฟังให้นอนหลับแล้วก็เชื่อฟังจริงๆอยู่นะคะขอบคุณมากนะครับ 더 많은 분이 주무시길 바랍니다. ก็คาดหวังว่าอีกหลายคนก็หลับไปนะครับ 근데 여러분 생각해 보십시오. 이 복은 이 땅 사는 동안 내 육신에 필요한 복입니다. แต่ลองคิดดูนะคะพระพรเหล่านี้เป็นพระพรที่ต้องการสำหรับร่างกายต้องการสำหรับเนื้อหนัง 그러나 이런 복을 받아서 몇 년 살겠습니까? เมื่อเราได้รับพระพรเหล่านี้แล้วเราจะสามารถมีชีวิตได้ถึงอายุเท่าไหร่ครับ 여기 100세 되신 분 계신가요? ที่นี่มีใครอายุประมาณ100 ปีไหมครับ 그리고 90세 계신가요? 90 มีไหมครับ 80세 계신가요? 80 มีไหมครับ 70세 계신가요? 70 มีไหมคะอ๋ออ่า 우리 친환경들 반갑습니다. อ๋อดีใจที่ได้พบนะครับ 앞으로 120년까지 삽시다. ขอให้มีชีวิตถึง100 ปีนะครับ 이런 복을 받아도요, 여러분 100년 누리는 것입니다. ถึงแม้ว่าเราจะได้รับพระพรในด้านเหล่านี้ต่างๆนะครับอายุเราคงไม่ถึง100 ปี 100년도 되기 전에 다 놓고 세상 떠나는 것입니다. ก่อนที่จะถึง100 ปีเราส่วนใหญ่ก็ต้องออกจากที่นี่นะครับ 그래서 이런 복들은 눈에 보이는 잠시 복입니다. 잠깐의 복입니다. ก็เลยสิ่งเหล่านี้อาจจะเราบอกได้ว่าเป็นพระพรที่มองเห็นชั่วคราวเป็นพระพรที่ไม่ได้เป็นนิรันดร์นะครับ 그러나 하나님은 이런 복도 주길 원하시지만 아울러 정말 주기를 원하시는 분 영적 복입니다. พระเจ้าก็อาจจะอยากอวยพรเราด้วยสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งที่พระเจ้าอยากอวยพรเราจริงๆคือการอวยพรแบบไฟวิญญาณ 육적 복은 잠시지만 영적 복은 영원합니다. พระพรตามเนื้อหนังนั้นอยู่กับเราแค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่ว่าพระพรไฟวิญญาณอยู่กับเรานิรันดร์นะครับ 이 영혼에 비하여 100년은 얼마나 길까? ถ้าเราเทียบคำว่านิรันดร์กับ100 ปีคิดว่าเทียบได้แบบไหนคะแบบอันไหนมากกว่ากันคะ
영원이 훨씬 더 크다. 그 말을. 왜냐하면 그렇게 말하기보다 영혼은 끝이 없는 것 아닙니까? นิรันดร์ก็คือแบบไม่มีสิ้นสุดใช่ไหมคะไม่มีวันสุ 우리 ด 하나님은 끝이 없이 사는 것으로서 끝없이 복되게 살기를 원하고 계십니다. พระเจ้าปรารถนาให้เรามีชีวิตนิรันดร์อย่างนิรันดร์ด้วยพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา 영혼은요, 영혼은 끝이 없어요. 좀 비켜보세요. นิรันดร์ไม่มีวันสุดไม่มีวันสิ้นสุดนะคะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ 끝이 없습니다. ไม่มีวันสุดนะคะ 그러나 이 땅의 100년은 영혼에 비하면 이 점점 แต่ถ้า 이거 하나만큼도 못합니다. คิดถึง100 ปีในโลกนี้นะครับถ้าเราเทียบกับคำว่านิรันดร์เหมือนไม่ถึงจุดหนึ่ง 얼마나 맛있을까 싶은 생각이 듭니다. รู้สึกน่ากินมากนะครับ 저도 하나 주시면 어떨까요? ขออันหนึ่งได้ไหมครับ 앉으려고 잘 들으려고 그래. 뺏어가지고. 저쪽 두 분, 남자분들. 어디요? 지금 물 드신 분들 두 분. 저기 물 드시는 분이랑 옆에 분? 예. แบ่งปันให้กับคนที่หลับ 예. 영혼에 비해서 이 땅의 100년은 점 하나만큼도 못한 것이 사실입니다. ถ้าเราเทียบกับการนิรันดร์นะครับ100 ปีชีวิต100 ปีในโลกนี้อาจจะไม่ถึงจุดหนึ่งนะครับ 우리 점 하나만큼도 못한 이것에 목숨 거는 사람이 아니라 영혼의 목숨을 걸어야 됩니다. เราไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อจุดอันนี้นะครับแต่ว่าขอให้เราใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่จะอยู่กับเรานิรันดร์ 잠시 복에 목숨 거는 것이 아니라 영원한 복에 목숨 걸어야 하는 것입니다. ไม่น่าจะใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่อยู่กับเราชั่วคราวแต่ว่าขอให้เราใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่จะอยู่กับเรานิรันดร์นะครับ 영원한 영적 복을 받으려면 이 땅에 사는 동안 우리가 어떻게 살아야 하는가에 대해서 말씀드리겠습니다. ดังนั้นเพื่อที่จะรับพระพรไฟวิญญาณที่จะอยู่กับเรานิรันดร์นะครับเราควรจะใช้ชีวิตยังไง 목사 혀가 안 돌아갑니다. 큰일 났습니다. 하나 둘 셋둘 마이크 심은 중입니다. 네, 됐어 이제 돌아갑니다. เท็จไหมเท็จ 예. 자 그러면 이 땅 사는 동안 우리는 어떻게 살아야 영원한 영적 복인 천국에 들어갈 수 있는가에 대해서 말씀드릴 테니까 함께 잠시 말씀 나누면서 ข้าพเจ้าอยากแบ่ง 은혜가 ปัน 되시기 바랍니다. ว่าถ้างั้นเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อที่จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นะครับ 하나님은 이스라엘 백성을 택하시고 제사장들을 세우셨습니다. พระเจ้าทรงเลือกชนชาติอิสราเอลให้เป็นปุโรหิตนะครับ 그 제사장들에게 백성을 축복하라고 말씀하셨습니다. แล้วให้ปุโรหิตอวยพรชนชาติอื่น 축복하면 내가 그들에게 복을 주겠다고 약속하셨습니다. ถ้าอวยพรพระเจ้าก็จะอวยพรชนชาตินั้น 여러분 축복과 복은 다릅니다. การอวยพรและพรธรรมดาต่างกันนะครับ 축복은 사람이 사람을 위하여 복을 비는 것입니다. ชุกปกเยอะ 사람을 위해 복을 비는. การอวยพรคือคนหนึ่งเขาอวยพรเพื่ออีกคนหนึ่งนะครับ 예를 들면 우리 선교사님에게 건강을 주세요. 지혜를 주세요. 많은 후원자를 주세요. 아멘 안 하시네. อาเมน 우리 둘은 말고 아멘 하셔야지. 많은 후원자를 주세요. 능력을 주세요. 아멘. 가정에 평안을 주세요. 아멘. 라고 복을 비는 것이 축복입니다. อย่างเช่นนะครับเรามีอีกคนหนึ่งที่อวยพรว่าขอให้คนนี้สุขภาพดีขอให้เขามีลูกเยอะๆขอให้เขามีความเจริญขึ้นนะครับอันนี้คือการอวยพร 이렇게 축복하면 하나님이 성도님에게 복을 주시는 겁니다.
ถ้าเราอวยพรแบบนี้นะคะ พระเจ้าก็จะทรงประทานการอวยพรให้กับคนนี้ 그러면 여러분들이 여러분의 자녀를 많이 축복하고 가정을 축복하고 나라와 민족을 축복해야 됩니다. ดังนั้นเราควรอวยพรลูกหลานของเรา ครอบครัวของเรา และประเทศของตัวเองนะคะ 예. 건강도 주세요. ขอสุขภาพ 믿음도 주세요. ขอให้มีความเชื่อ 필요한 물질도 주세요. ถ้าต้องการสิ่งใดขอทรงประทานให้ 주님을 사랑하게 ขอ 도와주세요. ให้รักพระเจ้ามากขึ้น 하나님 써주세요. ขอพระเจ้าทรงใช้ 이렇게 축복 기도를 많이 하면 하나님이 복을 주시는 겁니다. ถ้าเราอธิษฐานอวยพรแบบนี้เยอะๆนะคะ พระเจ้าก็จะทรงประทานพระพรให้กับคนนั้น 축복도 안 하면서 복 받기를 바라는 것은 우리나라에서는 도둑놈의 심보라고 말합니다. อย่าคาดหวังที่จะได้รับพรโดยที่เราไม่อวยพรคนอื่นนะคะ 심지도 않고 거둘러는 아주 불량한 사람이 ถ้าเป็นคนแบบนี้เหมือนกันว่าเขาไม่ได้ปลูกอะไรแต่ว่าเขาอยากได้ผล 앞으로 여러분 특별히 태국 7천만을 위해서 축복을 많이 하시기 바랍니다. ดังนั้นต่อไปพี่น้องทุกท่านนะคะเพื่อ70 ล้านคนในประเทศไทยขอให้เราอวยพรเยอะๆนะคะ 이렇게 하나님은 복을 주실 줄로 믿습니다. เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงพระพรทรงประทานพระพรให้กับประเทศไทย 창세기 1장 8절 말씀 보게 되면 ปฐมกาลบทที่1ข้อที่8นะคะ 1장 18절 말씀 보면 ข้อที่11ค่ะบทที่1ข้อที่11 이런 말씀이 있으면 함께 읽어주시기 바랍니다. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่18นะคะ1 2 3ให้ครองวันและคืนและแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเห็นว่าดี 예, 땅에 충만하라, 땅을 정복하라, 다스리라 말씀하셨습니다. 그리고 창세기 2장 3절 말씀 읽겠습니다. และบทที่2ข้อที่3นะคะ1 2 3พระเจ้าจึงทรงอวยพรวันที่7ทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างและทรงกระทำอาเมน 땅이 충만하도록 다스리도록 정복하도록 하나님께서 복을 주셨습니다. เพื่อที่จะให้เราได้ทวีลูกตกทวีมากขึ้นและจนเต็มแผ่นดินโลกนะคะพระเจ้าทรงประทานพระพรให้กับเรา 복 주셔서 하나님께서 거룩하게 하셨다고 그랬습니다. และพระเจ้าอวยพรให้เราบริสุทธิ์นะคะ 여기서 말하는 복의 단어는 바라크라고 합니다. คำว่าพรจากข้อนี้นะครับถ้าเป็นภาษาดังเดิมอ่านว่าบารักคือนะคะบารัก 바라크입니다. บารัก 이 바라크라는 뜻은 하나님의 말씀에 엎드리다라는 뜻입니다. คำว่าพรบารักนะคะมีความหมายว่าให้เรากราบต่อพระคำของพระเจ้าค่ะ 말씀에 엎드리는 것이 복입니다. การกราบต่อพระคำของพระเจ้าเป็นพรนะครับ 하나님께서 우리에게 복 주시기 전에 말씀을 주십니다. ก่อนพระเจ้าจะอวยพรเราพระเจ้าจะทรงประทานพระคำให้กับเรานะครับ 그게 두 가지로 나누면 하라 하지 말라는 말씀을 주십니다. และพระคำนั้นถ้าแยกง่ายๆคือจงทำและอย่าทำนะครับ 이 말씀에 엎드리는 것이 복입니다. พระพรคือการที่เรากราบลงต่อพระคำนี้ 하라는 말씀에 예 하겠습니다. สำหรับพระ 하지 คำ 말 ของพระเจ้า 말씀에 예 안 하겠습니다. สำหรับพระคำของพระเจ้าเราตอบสนองว่าโอเคครับจะทำครับและโอเคครับจะไม่ทำครับอย่างนี้นะคะ 말씀 앞에 아주 납작 엎드리는 것이 복입니다. ก็ต่อหน้าพระคำของพระเจ้าให้เรากราบลงอย่างนี้นะคะ
왜 말씀을 주시냐면 내 영을 살리시고 나를 하나님의 자녀로 이 땅을 살아가도록 만드시고 결국에는 천국을 주시려고 우리에게 말씀해 주시는 겁니다. เหตุผลที่พระเจ้าทรงประทานพระคำให้กับเราคือเพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราเพื่อให้เรามีชีวิตที่ติดตามพระเจ้านะครับ 하나님께서 말씀을 주시는 목적은 멀리 바라볼 때 영혼 구원을 위해서 주시는 겁니다. เป้าหมายที่พระเจ้าทรงประทานพระคำให้กับเราคือเป้าหมายแท้จริงคือเพื่อที่จะให้เราได้รับความรอด 내 영혼이 잘 돼서 구원받기 위해서 주시는 그 하나님 말씀 앞에 내가 엎드리는 것, 순종하는 것 이것이 복입니다. เพื่อที่จะให้จิตวิญญาณของเราได้รับความรอดนะครับเราเชื่อฟังต่อพระคำของพระเจ้านี่คือพระพรค่ะ 믿음의 조상 아브라함이 말씀 앞에 엎드렸습니다. อับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อใช่ไหมครับเขาก็กราบต่อพระค 창세기 17장 1절로 3절 말씀 보시면 ำบทที่17ปฐมกาลบทที่17ข้อที่1ถึง3นะครับบทที่17 1ถึง3 다 같이 읽겠습니다. 1 2 3เมื่ออายุอับราฮัมได้99ปีพระยาเวห์ทรงปรากฏแก่อับราฮัมและตรัสแก่ท่านว่าเราเป็นพระเจ้าผู้สูงทีนี้จงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเป็นคนดีพร้อมเราจะทำพันธสัญญาของระหว่างเรากับเจ้าเราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากมายอับราฮัมก็ 아브라함이 말씀에 엎드렸죠. อับราฮัมจากข้อ3นะคะอับราฮัมซุบหน้าลงใช่ไหมครับ 네. 아브라함은 말씀 앞에 엎드렸습니다. อับราฮัมซุบหน้าลงต่อหน้าพระคำของพระเจ้า 75세 본토 친척 아비집을 떠나서 내가 지시할 땅으로 가라고 할 때 그 말씀에 순종했습니다. 이 순종이 엎드리는 것입니다. ตอนอับราฮัมอายุ75ปีนะคะพระเจ้าให้เขาออกจากบ้านบิดามารดาแล้วให้ไปดินแดนที่พระเจ้าทรงนำเขาก็เชื่อฟังการเชื่อฟังคือการซุบหน้าลงนะครับ 백세해 주신 아들 이삭을 모리아 땅 한 산에 가서 번제로 드리려고 할 때 예하고 순종한 것이 말씀에 엎드리는 것입니다. และเมื่อเขาได้ลูกตอนอายุ100ปีพระเจ้าก็ให้เอาลูกไปมอบให้กับพระเจ้าใช่ไหมครับเขาก็เชื่อฟังต่อพระเจ้า 노아가 말씀에 엎드렸습니다. ดูว่าเองก็เหมือนกันนะคะเขาก็กราบต่อพระคำของพระเจ้า 방주를 건조하라는 말씀에 예하고 순종해서 방주를 건축했습니다. เมื่อพระเจ้าสั่งให้สร้างเรือโนอาห์ก็เชื่อฟังแล้วก็สร้างเรือนะครับ 여러분은 무엇에 엎드리십니까? แล้วพี่น้องทุกท่านที่นี่กราบต่ออะไรครับ 사람의 권세 앞에 엎드려서 벌벌 떠십니까? เรากราบต่ออำนาจของคนอื่นหรือเปล่าครับ 돈 앞에 엎드리십니까? เรากราบต่อเงินหรือเปล่าครับ 어떤 세상의 힘 앞에 엎드리십니까? หรือเรากราบต่อสิทธิอำนาจของลูกหรือเปล่าครับ 하나님 앞에 엎드리시는 여러분 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านกราบต่อพระเจ้าเท่านั้น 여러분에게 바라크 예복이 임하길 바랍니다. 하나님 말씀 앞에 엎드리는 복이 있기를 주의 이름으로 축원합니다. ขอให้ทุกท่านได้รับพระพรบารักนะครับที่เรากราบต่อพระคำของพระเจ้า 여러분 다니엘의 세 친구를 아십니까? รู้จักเพื่อน3คนของดาเนียลไหมครับดาเนียล 사드락 아벤느고 메삭 아벤느고 이 세 친구가 왕의 말에 엎드리지 않았습니다. เพื่อน3คนนี้เขาไม่ได้กราบต่อคำสั่งของกษัตริย์ 금신성을 세워놓고 그 신성 앞에 절하라 하는 말씀에 엎드리지 않았습니다. เขาตั้งรูปเคารพไว้แล้วก็ให้กราบต่อรูปเคารพนี้ใช่ไหมคะแต่พวกเขานั้นไม่เชื่อฟัง 하나님 말씀에 엎드렸습니다. แต่ว่าเขากราบต่อพระคำของพระเจ้า 내 앞에 다른 신을 두지 말라. อย่าให้มีรูปเคารพ 만들지 말고 세우지 말고 절하지 말라. อย่าสร้างและอย่าบูชารูปเคารพ
말리지 않았고 세우지 않았습니다. ก็เลยพวกเขานั้นก็เชื่อฟังตามที่พระเจ้าทรงบัญชากับเขานะครับ 그들이 만들었고 그들이 세웠습니다. แต่พวกกษัตริย์พวกเขานั้นสร้างรูปเคารพแล้วก็บูชาสิ่งนั้น 그러나 절하지 말라 이 다섯 글자 하나님 말씀 앞에 엎드렸습니다. แต่เพื่อนๆของดาเนียลนะครับเขากราบต่อพระคำของพระเจ้าที่อย่ากราบต่ออย่าบูชารูปเคารพ 모든 사람들이 그 신상 앞에 엎드려 절했습니다. ในขณะที่ทุกๆคนนะคะเขากราบต่อรูปเคารพนี้ 그러나 다니엘의 세 친구는 ดาเนียลและเพื่อนของเขา 엎드리지 않았습니다. ไม่กราบค่ะ 그리고 그들이 어떤 일을 당했습니까? และหลังจากนั้นเขาต้องโดนอะไรบ้างครับ 왕 앞에 끌려갔습니다. 왕 앞에 끌려갔습니다. เขาโดนจับแล้วก็โดนจับไปที่หน้ากษัตริย์นะครับ 왕이 말합니다. แล้วกษัตริย์บอกกับเขาว่า 절하지 아니하면 어떻게 되는 줄 아느냐? ถ้า 했습니다. ไม่กราบอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหม 예, 북속에 던진다고 했습니다. ใช่ครับเรารู้อยู่ว่าเราจะโดนโยนไปที่ไฟ 그래도 절하지 않았단 말이냐? แต่ว่าจะไม่กราบเหรอ 이놈들아, 정신 있느냐 없느냐? ตัวนี้คิดอะไรแปลกๆอยู่หรือเปล่า 이건 성경 없지만 우리 들으면요. คำนี้ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ 어떤 신이 북서에서 건지는 신이 있냐? และเทพเจ้าไหนพระเจ้าไหนจะช่วยพวกเจ้าได้เหรอจากไฟ 이때 그들은 합창했습니다. แต่ในเวลานั้นนะคะพวกเขาก็บอกพร้อมกัน 서로 대답을 의논한 것도 아닙니다. เขาไม่ได้ปรึกษากันนะครับ 하나님이 건질 수 있습니다. พระเจ้าของเราทำได้ครับ 나처럼 말하신 것 같아요? 나처럼 하셨어요? 이렇게 하나님이 건질 수 있습니다. ต้องทำแบบนี้ พระเจ้าของเราทำได้ครับ 예, 감사합니다. 이때 느부갓네살 왕은 열받아 가지고 แล้วในตอนนั้นนะคะกษัตริย์ได้ยินแล้วก็กษัตริย์โกรธ 여봐라 아무도 없느냐? 예. เรียกพวกผู้รับใช้นะครับ 나처럼 많은 것 같아. มา 감사합니다. นี่สิอย่างนี้ 평소보다 불의 뜨겁기를 7배를 더하라. ทำให้ไฟร้อนกว่าปกติ7 เท่าเลย 그리고 이놈들을 끌어다 불에 집어 던져라. แล้วพาพวกนี้ไปโยนในไฟ 붙잡혀 불 속에 집어 던진 밖에 해서 끌려갔습니다. แล้วเขาก็ถูกจับไป 끌려갔는데 끌고 간 사람이 죽었어요. แต่ว่ารู้ไหม 불이 คะ 뜨거워서. คนที่ดึงพวกนี้ไปนะคะเขาตาย 그럼 나 같으면 가만히 서가지고 아니 왕이 와서 나를 불에 집어 던지세요 말할 것 같아요. คือ 아니 친구들이요? 그냥 그 친구지. 아. 자기 붙잡은 사람 타져 죽었으니까 아. 이제 있으니까. ดังนั้นข้าพเจ้าคิดว่าเพื่อน3 คนนี้น่าจะบอกกับกษัตริย์ว่างั้นต่อไปกษัตริย์มาโยนเราสิพวกเขาจะตาย 아마도 스스로 걸어 들어간 것 같아요. แต่อาจจะ3 คนนี้เดินเข้าเองนะคะ 하나님이 지켜주셨습니다. แต่พระเจ้าก็รักษาปกป้องพวกเขา 타지 않았습니다. เขาไม่ไหม้ 내 삶의 불 속에서 찬양했습니다. เขาก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในขณะที่เขาอยู่ในไฟ 하나님은 말씀 앞에 엎드린 사람을 이렇게 함께 하시고 지켜주시고 책임져 주시는 것을 믿으시길 바랍니다. ขอให้เราเชื่อว่าใครกราบต่อพระคำของพระเจ้า พระเจ้าจะปกป้องและรับผิดชอบชีวิตของเขา 우리 한번 두 주먹을 불끈 쥐고 한번 다짐하겠습니다. ขอให้เรากล้ามือด้วยกันนะครับทั้ง2 มือนะครับกล้ามือ 내 평생 사는 동안 กล้ามือ 내 평생 사는 동안 ตลอดชีวิต 하나님 말씀에 엎드리며 살리라. ฉันจะมีชีวิตที่กราบต่อพระค 어떤 경우에도 하나님 말씀에 엎드려 살리라. ำในสถานการณ์แบบไหนก็ตาม 할렐루야. ฮาเลลูยา
하나님이 여러분을 지켜주시고 함께하시고 필요할 때 이적도 기적도 표적도 나타내 주실 줄 믿습니다. เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับทุกท่านนะครับแล้วถ้าต้องการพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์เพื่อที่จะช่วยเรานะครับ 또 하나 복을 한번 배우도록 하겠습니다. 시편 1편 말씀을 한번 읽어주시기 바랍니다. แล้วมีพระพรอีกอย่าง 시편 หนึ่ง 1편 1절로 2절 말씀을 읽겠습니다. เราจะเรียนด้วยกันนะครับสาดุดีบทที่1ข้อที่1กับ2สาดุดีบทที่1บทที่1ข้อที่1กับ2นะครับ 시편 1편 1절로 2절입니다. โอเคเราจะอ่านนะคะ1 2 3บุคคลผู้เป็นสุขคือผู้ไม่เดินตามคำแนะนำของอธรรมไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาปไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเย้ยเย้ยแต่ความปิติอินทรีย์ของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนอาเมน 시편 1편 1절로 2절에 복 있는 사람을 말씀하셨습니다. ในข้อที่หนึ่งนะคะเขาพูดถึงเกี่ยวกับบุคคลผู้เป็นสุข 여기 나오는 복이라는 말씀은 에스르라는 말입니다. คำว่าสุขในนี้นะครับก็อ่านว่าเอเซรนะคะ 이 복의 이 말씀의 의미는 말씀을 똑바로 따라간다는 말씀 뜻입니다. แล้วเอเซรหมายความว่าเดินตามพระคำการเดินตามพระคำนะคะเอเซร 말씀의 길을 똑바로 걸어가는 것입니다. ก็เดินตามพระคำตรงๆไปอย่างนี้นะคะ 비틀어가지 않고 ไม่เดินเอียงไปเอียงมาอย่างนี้นะคะ 우리나라는 이 한문으로 갈지자와라 술 먹고 คนที่เมาเหล้าก็จะชอบเดินแบบนี้ 일이 않는 겁니다. 그리고 하나님 말씀의 길을 똑바로 주인을 바라보면서 똑바로 การเดินตามพระคำที่พระคัมภีร์นี้กำลังบอกคือการเดินแบบนี้ตามพระคัมภีร์ตามพระคำของพระเจ้า 이것이 복입니다. อันนี้คือพระพรนะครับ 좁은 길이지만 ถึงแม้ว่าเป็นทางแคบ 십자가의 길이지만 ถึงแม้ว่าเป็นทางไม้กางเขน 환난 있고 핍박이 있지만 ถึงแม้ว่าเป็นทางความทุกข์ทรมาน 악인의 길을 따르지 아니하고 ไม่ไปทางของคนอธรรม 죄인의 길에 서지 아니하고 และไม่ได้อยู่ในทางของคนบาป 오만한 자리에 자리 앉지 아니하고 และไม่ได้อยู่กับคนที่ 말씀의 길을 똑바로 따라가는 사람이 복 있는 사람인 것을 여러분 믿으시길 바랍니다. แต่ว่าคนที่เดินตามพระคำนะครับเขาเป็นคนที่ได้รับพระพร 이 말씀은 우리를 어디로 인도하냐면 แล้วพระคำนี้กำลังนำเราไปที่ไหนครับ 우리를 예수님께로 인도합니다. นำเราไปถึงพระเยซู 결국에는 우리를 천국 생활과 새 땅으로 인도하는 것입니다. นำเราไปสู่สวรรค์นะครับ 그래서 말씀을 똑바로 따라가면 예수님 따라가게 되고 예수님 따라가면 결국은 천국에 도착하게 되는 것입니다. ดังนั้นเมื่อเราเดินตามพระคำนะครับเราจะได้เดินตามพระเยซูและทางนี้จะให้เราไปสู่สวรรค์ 여러분 이 말씀을 똑바로 따라가는 것이 우리의 삶 속에서 이루어져야 됩니다. การเดินตามพระคำแบบนี้นะครับต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเรา 말씀을 들었다면 말씀을 받았다면 우리의 삶 속에서 그 말씀대로 살아가는 것입니다. ถ้าเราฟัง 말씀 พระคำแล้ว 살아가는 것입니다. ถ้าเราฟังพระคำแล้วได้รับพระคำแล้วเขาให้เรามีชีวิตตามนั้นนะครับ 말씀대로 살아가는 것, 그 말씀을 똑바로 따라가는 것 이것이 에스르 복 있는 사람입니다. การเดินตามพระคำของพระเจ้าการมีชีวิตตามพระคำของพระเจ้าคือพระพรนะครับ 나는 말씀을 따르고 있는 사람인가? 한번 돌아보시기 바랍니다. เขาให้เราคิดดูว่าตัวเองเป็นคนที่เดินตามพระคำอยู่ไหม 여러분 예수님은요
하나님 말씀을 이루셨어요. พระเยซูนะคะสำเร็จพระคำแล้ว 말씀대로 성령으로 잉태하셨어요. แล้วพระเยซูก็เกิดมาตามพระค 말씀대로 출생하셨어요. ำเกิดมาในโลกนี้ตามพระคัมภีร์นะครับ 말씀대로 세례받으셨어요. และได้รับบัพติศมาตามพระค 말씀대로 사역하셨어요. ำทำพันธกิจตามพระค 말씀대로 순종하셨어요. ำเชื่อฟังตามพระค 말씀대로 십자가에 달리시고 피 흘려 죽으셨어요. ำถูกตรึงที่ไม้กางเขนตามพระค 말씀대로 부활하셨어요. ำแล้วฟื้นขึ้นใหม่ตามพระค 말씀대로 승천하셨어요. ำแล้วขึ้นไปสวรรค์ตามพระ 말씀대로 คำ 다시 오시는 거예요. แล้วตามพระคำพระเจ้าพระเยซูก็จะกลับมา 예수님이 자기 생각도 살리지 않으셨어요. พระเยซูไม่ได้ทำอะไรตามความคิดของตัวเอง 오직 하나님 말씀을 똑바로 따라 걸어가신 주님의 생애셨습니다. แต่ว่าเดินตามพระคำเท่านั้นนะครับ 이 복이, 이 아름다운 모습이 여러분이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. พระพรแบบนี้ขอให้เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ 예수님의 생애는 말씀을 이루는 생애였습니다. ชีวิตของพระเยซูเป็นชีวิตที่สำเร็จพระค 여러분 우리가 사는 목적을 정해야 됩니다. ำเราต้องมีเป้าหมายของชีวิตตัวเองนะครับ 우리 영원한 목적지는 어딘가요? 목적지? มุกจกเจียว มุกจกเจียว เป้าหมายสุดปลายทางของเราคือที่ไหนครับช่องกุกเกียว 천국입니다. 천국을 목표하고 이 땅에 살아가는 동안 우리는 어떤 방법으로 살아가야 하냐면 말씀을 따라가는 삶을 살아가야 됩니다. เรามีเป้าหมายว่าสุดปลายทางของเราคือสวรรค์ใช่ไหมครับดังนั้นในขณะที่เรายังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราต้องใช้ชีวิตอย่างไรใช้ชีวิตตามพระค 말씀을 이루는 삶을 살아가야 합니다. ำต้องเป็นชีวิตที่สำเร็จพระคำในชีวิตของเรา 제가 여러분 한 가지 질문해 보겠습니다. ข้าพเจ้าอยากจะถามอย่างหนึ่งนะครับ 성경 66권 다 알고 계시죠? พระคัมภีร์66 เล่ม 전체 내용은 모르지만 66권이 다 알고 계시죠? ทุกคนรู้ว่าพระคัมภีร์ทั้งหมดเป็น66 เล่มใช่ไหมครับ 이 성경 말씀은 하라 하지 말라는 두 말씀으로 나눈다고 말씀했습니다. พระคัมภีร์นะครับก็ถ้าแบ่งเป็นสองแบบนะคะจงทำและจงอย่าทำนะครับอย่าท 여러분 오늘 집에 돌아가셔서 오늘 안 되겠는데 호텔에 가셔야 되니까 이번 세미나 마치고 집으로 돌아가셔서 흰 종이를 꺼내 놓으시고 거기에 내가 이룬 말씀이 내게 이루어진 말씀이 내가 이룬 말씀이 어떤 말씀인가 한번 기록해 보세요. 나는 무슨 말씀을 이루었나? ถ้าทุกคนได้กลับบ้านหลังจากสัมมนาเสร็จแล้วนะคะเขาเตรียมกระดาษเปล่าๆไว้อันหนึ่งนะคะแล้วก็ลองเขียนดูว่าในชีวิตของตัวเองมีอะไรที่พระคำถูกสำเร็จไหม 더욱 감사합니다. ขอบคุณมากครับ 더 많은 분이 주무시기 때문에 고맙습니다. เพราะว่ายิ่งหลายคนตอนนี้นอนหลับอยู่นะครับขอบคุณมากครับ 이제 3시가 넘으면 아마도 반쯤은 주무실 것 같습니다. คิดว่าถ้าหลังบ่ายสามนะครับประมาณครึ่งหนึ่งน่าจะหลับไปแล้ว 고맙습니다. ขอบคุณมากครับ 웃어주셔서 고맙습니다. ขอบคุณที่หัวเราะด้วยกันนะครับ 한번 말씀을 이룬 말씀을 한번 생각 해보세요. ลองเขียนดูนะครับว่ามีพระคำไหนถูกสำเร็จในชีวิตของตัวเอง 온수를 사랑하라 했는데 사랑했나 하면 พระเจ้าให้เรารัก สร้างให้ได้ ศัตรูเราได้รักหรือยังอาจิเกียว 안 이뤘잖아요. 또 하나님이 그 원수로 하여금 하나님 말씀대로 살게 하셨다. 하나님께서 내게 말씀하신 말씀 온수를 사랑하라 축복하라 간염하지 말라 도둑질하지 말라 거짓 증거하지 말라 내 부모를 공경하라 พระเจ้าตรัสกับเราว่า
전도하라. 수가지 말씀, 수많은 말씀들을 말씀하셨는데 내가 그 말씀을 이루었나 한번 돌아보시길 바랍니다. พระเจ้าจริงๆบอกกับเราหลายอย่างใช่ไหมคะจงอธิษฐานจงขอบคุณจงรักซึ่งกันและกันอย่าเกลียดชังคนอื่นอย่าทำร่วงประเวณีอย่าขโมยอย่าฆ่าคนอะไรอย่างนี้หลายอย่างนะครับอย่างนั้นเขาให้เราลองคิดดูว่ามีสิ่งใดบ้างเราได้สำเร็จ 우리만 알게 내가 가만히 말할게요. เพื่อที่จะเราให้เป็นความลับของเราผมจะพูดเบาๆนะ 마귀가 무서운 사람이 있어요. 마귀가 사탄이 무서운 사람이 있어요. มีคนประเภทหนึ่งที่มันซาตานก็กลัว 누구를 무서워하냐면 คือใครรู้ไหม 말씀을 많이 이룬 사람을 무서워해요. คนที่สำเร็จพระคำเยอะๆมันซาตานเองก็กลัวคนแบบนี้ 말씀을 많이 아는 사람은 무서워하지 않아요. แต่มันซาตานไม่กลัวคนที่รู้จักพระคัมภีร์เยอะ 말씀을 많이 이룰 사람에게 하나님이 능력을 주셔요. สำหรับคนที่ได้สำเร็จพระคำในชีวิตเยอะๆนะคะพระเจ้าก็จะอวยพร 여러분 제가 재밌는 이야기를 하나 할게요. 들어보세요. ข้าพเจ้าอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ 하나님은 말씀을 이루고 사는 사람에게 은혜를 주시고 능력을 주셔서 함께하는 표적이 나타납니다. 하는 표적이 된다고요? 표적. สำหรับคนที่สำเร็จพระคำในชีวิตนะคะพระเจ้าจะอวยพรให้พระคุณให้มีพลังออกมาแล้วก็มีหมายสำคัญออกมาจากชีวิตของเขานะครับ 그 표적이 나에게 나타날 수 있지만은 내게는 능력이 다른 사람에게 나타날 수 있어요. หมายสำคัญนั้นอาจจะออกจากเราก็ได้หรือเห็นจากคนอื่นก็ได้นะครับ 제가 지난 주일에 있었던 간증을 하나 하려고 해요. ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันคำพยานที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้ว 제가 사는 곳에서 부산까지 오려면 약 3시간 10분, 3시간쯤 걸려야 도착합니다. จากจังหวัดของตัวเองถ้าจะไปถึงเมืองปูซานนะครับใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครึ่ง 그래서 주일날 예배를 마치고 오면 혹시 이 차가 막혀서 제 시간에 도착하지 못하면 어떨까 싶어서 미리 안날 왔습니다. คือชนไหนเนี่ย 전날 왔습니다. วันอาทิตย์กว่าว่ามาถึงไม่ตรงเวลาก็เลยข้าพเจ้าได้มาก่อนวันหนึ่งนะคะมาถึงก่อนวันหนึ่งมาถึงวันเสาร์ 좀 더 하십시오. เพราะว่าวันอาทิตย์เย็นทีมออกจากเกาหลีใช่ไหมคะอันนี้หมายถึงเรื่องนี้นะคะอาจารย์กลัวว่าจะมาถึงปูซานสายไม่ตรงเวลาก็เลยมาถึงปูซานตั้งแต่วันเสาร์เลย 미리 말씀드렸더니 그렇게도 되냐고 가면 채워주겠냐고 말씀드렸더니 대환영입니다라고 목사님께서 말씀하셨습니다. ข้าพเจ้าถามอาจารย์โคว่าผมไปถึงวันเสาร์ได้ไหมมีที่นอนให้อยู่ไหม 그래서 깨끗하고 깔끔하고 좋은 방을 마련해 주셔서 잠을 잤습니다. อาจารย์โคบอกว่ายินดีต้อนรับเลยครับอย่างนี้ก็เลยไปถึงวันเสาร์แล้วก็อาจารย์โคก็เตรียมห้องสะอาดให้แล้วได้นอนตรงนั้นนะครับ 그리고 주일 새벽에 예배를 듣는데 목사님이 강단에 서셨는데 목이 잠기셨습니다. แล้ววันอาทิตย์รุ่งเช้านะคะมีนมัสการก็เลยร่วมนมัสการด้วยกันแต่ว่าเห็นอาจารย์โคเสียงไม่ค่อยดี 왜냐하면 그 전주간에 우리 사는 지역에서 연합 부흥성회를 인도하셨습니다. เพราะว่าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับในจังหวัดของข้าพเจ้ามีประชุมฟื้นฟูแล้วก็อาจารย์โคมานำประชุมฟื้นฟูแล้ว 수요일밤과 인도하시고 또 목요일 날은 목회자가 모인 큰 모임에서 통성 기도를 강력하게 30-40분 인도하셨습니다. ประชุมนี้เป็นจันทร์ถึงพุธนะครับแล้วก็วันพฤหัสก็มีประชุมผู้รับใช้และอาจารย์โคก็นำอธิษฐานออกเสียงดังแบบดังมากนะครับ 그래서 목이 잠겨서 믿음이 없는 나는
순간 걱정이 됐습니다. ก็เลยสภาพคอเห็นว่าสภาพคออาจารย์ไม่ค่อยดีเสียงแหบๆอย่างนี้ข้าพเจ้าก็รู้สึกเป็นห่วง 아니 오늘 밤에 태국 가서 내일부터 말씀 전하는데 목사님 목처럼 어떡하지? 믿음 없는 애가 걱정이 됐습니다. ก็ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นห่วง เพราะว่าวันนี้เราต้องเดินทางไปที่ประเทศไทย แล้วตั้งแต่พรุ่งนี้ต้องสอนพี่น้องคนไทยที่นี่แต่เสียงอาจารย์เป็นแบบนี้ แล้วพรุ่งนี้อาจารย์จะสอนได้ไหม 그런데 주일날 말씀 전하는데 목이 맑았습니다. แต่วันอาทิตย์นะคะเมื่ออาจารย์โคแบ่งปันนะครับเสียงอาจารย์โคโอเคเลย 내가 이렇게 내가 믿음이 없는 사람입니다. ข้าพเจ้ารู้สึกว่าไม่มีความเชื่อจริง 그런 말씀을 목사님이 강단에 올라가셨는데 내가 저 뒤에 구석에 앉았으면 좋겠는데 앞자리에 귀빈석을 마련해 가지고 딱 앉게 만드셨어요. ๆ ก็ 도를 그렇게 안내해 주셨습니다. ตอนที่ร่วมนมัสการที่โบสถ์อาจารย์โคนะคะจริงๆแล้วข้าพเจ้าอยากนั่งข้างหลังนู่นอย่างนี้นะครับแต่ว่าอาจารย์โคเตรียมที่นั่งให้ที่ข้างหน้าแบบนี้นะครับพิเศษอย่างนี้ 5분쯤 되었는데 화장실에 가고 싶었습니다. เมื่อประมาณผ่านไป5นาทีแล้วข้าพเจ้ารู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำมาก 그런데 앞에서 나가면 목사가 쫄랑대는 것 같고 왔다 갔다 하는 것 같고 그리고 어떡하나 갈까 말까 이러다가 옷에 싸는 것 아니야? 혼자 걱정했습니다. แต่นมัสการเริ่มแล้วอาจารย์ถ้าอาจารย์เดินออกไปจากข้างหน้าอย่างนี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยดีใช่ไหมครับก็เลยข้าพเจ้าต้องอดทนจะทำยังไงดีอย่างนี้นะครับ 그러니 목사님 말씀이 시작됐습니다. แล้วอาจารย์โคก็เริ่มแบ่งปันแล้ว 말씀을 듣다 보니까 예배가 끝났습니다. แต่ในขณะที่ฟังคำเทศนาของอาจารย์โคนะครับนมัสการเสร็จแล้ว 화장실 가고 싶은 마음이 없어져 버렸어요. ใจที่อยากเข้าห้องน้ำหายไปเลย 말씀 듣다 보니까 그 말씀의 능력이 나를 붙잡으니까 화장실 가고 싶은 마음이 없어져 버렸어요. เพราะว่าพลังแห่งพระคำที่อาจารย์โคแบ่งปันนะครับทำให้ผมมีความรู้สึกที่อยากเข้าห้องน้ำหายไปเลย 끝나도 바로 뛰어가지 않았습니다. ก็เลยเมื่อเสร็จแล้วก็วิ่งออกไปเลยครับ 내가 예배 시간에 화장실 가고 싶었지 이제 갈까? 그래가지고 갔습니다. เพราะว่านึกได้ว่าผมอยากจะเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ไหมก็เลยเสร็จแล้วก็ออกไป 이것이 뭔 줄 아십니까? คิดว่าอันนี้คืออะไรครับ 우리 사랑하는 목사님 말씀을 이루고 사실 때 그 입에서 나올 말씀의 능력이 날 붙잡은 겁니다. เพราะว่าอาจารย์โคกำลังใช้ชีวิตตามพระคำแล้วมีพลังออกมา และพลังนั้นก็มาทำงานกับผมนะครับ 나를 여기 데리고 오셨다고 해서 목사님 칭찬하는 것이 아닙니다. ไม่ใช่ว่าเพราะอาจารย์โคพาข้าพเจ้ามาที่นี่ก็เลยผมชุ่มเฉยอาจารย์โคนะครับ 내가 거짓말하면요 다 합니다. 장로님 다 합니다. ถ้าข้าพเจ้าพูดโกหกนะครับทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็รู้แหละ 아니 우리 목사님 아무렇게나 사는데 아이고 목사님 태국 데리고 오셨다고 말씀대로 산다고 그럴 거예요. อาจจะพี่น้องคริสตจักรซันซงจุงอางคิดในใจว่าอาจารย์เราจริงไม่เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้ 말씀대로 살아가십니다. แต่จริงๆอาจารย์โคเดินตามพระคำนะครับ 에스겔의 삶을 사십니다. ใช้ชีวิตเอเซอร์นะครับ 말씀을 똑바로 살아가십니다. เดินตามพระคำของพระเจ้า 똑바로 말씀을 따라가십니다. เดินตามพระคำของพระเจ้าอยู่ 때문에 이렇게 사시는 목사님 입에 통해서 말씀이 능력이 있는 것입니다. ดังนั้นการมีชีวิตที่เดินตามพระคำของพระเจ้าพลังก็ออกมาจาก 여러분 นั่นนะคะ 인정하십니까? ทุกคนยอมรับไหมครับยอมรับสิ่งนี้ไหมครับ 인정하십니까? ยอมรับสิ่งนี้ไหมครับ 이렇게 우리가 말씀대로 살아가면 나에게 능력이 있다는 사실 믿으시기 바랍니다. ขอเชื่อว่าเมื่อเราใช้ชีวิตเดินตามพระคำนะครับก็พลังก็ออกมาจากชีวิตของเรา 나는 무능하지만 나는 무지하지만 전능하신 전지하신 하나님이 나를 통해서 역사하셔서 하나님이 나타내 주신다는 사실 믿으시기 바랍니다. ถึงแม้ว่าเราเป็นผู้อ่อนแอนะครับแต่เมื่อเราใช้ชีวิตตามพระคำของพระเจ้าพระเจ้าจะทำงานกับเราและให้เรามีพลังออกมาจากชีวิตของเรานะครับ 여러분 마지막에 우리는 꼭 거쳐야 될 것이 하나 있습니다. สุดท้ายเรามีสถานที่หนึ่งที่ต้องผ่าน 심판을 거쳐야 합니다. สิ่งที่เราต้องผ่านคือการพิพากษา 마지막 우리는 하나님의 심판이 남았습니다. เราต้องเจอการพิพากษานะครั 이 บ 심판은
말씀대로 똑바로 따라갔느냐, 내 마음대로 살았느냐 심판이 있습니다. การพิพากษานี้คือเขาจะดูว่าเราเดินตามพระคำหรือเดินตามใจของตัวเอง 이 정직한 심판들을 통과해야 우리는 천국에 들어갈 수가 있습니다. เราต้องผ่านการพิพากษาหลังจากนั้นจะได้เข้าสู่สวรรค์นะครับ 우리는 가진 것이 없어도 누리는 것이 없어도 말씀을 똑바로 따라가면 그것을 하나님은 복 있다고 말씀해 주시는 것을 믿으시기 바랍니다. ถึงแม้ว่าเราขาดสนอย่างอื่นก็ตามถ้าเราใช้ชีวิตตามพระคำของพระเจ้าพระเจ้าก็จะบอกกับเราว่ามีพระพรนะครับ 또 하나의 복을 배우도록 하겠습니다. เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพระพรอีกอย่างหนึ่งนะครับ 에레미야서 찾으시기 바랍니다. เยเรมี 에레미야서 33장 9절 말씀이 되겠습니다. บทที่33ข้อ9ค่ะบทที่33ข้อ9 33장 9절입니다. 33ข้อ9เยเรมี33ข้อ9นะคะโอเค1 2 3และกลุ่มนี้จะเป็นชื่อที่ชื่นบานสำหรับเราเป็นที่สรรเสริญและเป็นศักดิ์ศรีต่อหน้าประชาชาติทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกซึ่งจะได้ยินถึงสิ่งดีทั้งปวงซึ่งเราได้ทำเพื่อพวกเราเขาจะเกรงกลัวและตัวสั่นเพราะสิ่งดีทั้งปวงและสันติภาพทั้งสิ้นซึ่งเราได้จัดหาในกลุ่มนั้นอาเมน 내가 이 백성에게 베푼 모든 복을 들을 것이오라고 말씀하셨습니다. กรุงนี้จะเป็นชื่อที่ชื่นบานสำหรับเรา 여기 이 복은 어떤 의미냐면 คำว่าชื่นบานในที่นี้นะคะ 준비하는 것이 복입니다. 준비. เป็นพระพรที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม 준비가 복입니다. การจัดเตรียมคือพระพรค่ะ 우리 운동할 때 열심히 준비하는 사람이 승리하는 것입니다. เมื่อเราออกกำลังกายนะคะก่อนไปแข่งกีฬานะคะก่อนหน้านั้นเรามีเวลาเตรียมตัวใช่ไหมคะ 시험을 앞둔 학생이 열심히 준비할 때 전부 다 가입표 받습니다. 뭐 할 때요? 가입표 목사님 말씀했잖아요. นักศึกษาเรื่องควอเตมาลาเมื่อวานจำได้ไหมคะนักเรียนเขาตั้งใจเรียนแล้วก็ไปสอบแล้วก็ได้รับ XXX อย่างนี้มาจากโรงเรียน 준비해야 됩니다. เราต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะได้รับผลที่ดี 이 นะคะ 준비는 무슨 준비냐면 주님의 재림을 준비하는 것입니다. อย่างนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวคืออะไรเพื่อการกลับมาของพระเยซู 재림 준비가 뭡니까? 주님 맞을 준비입니다. การเตรียมคือการเตรียมตัวที่จะต้อนรับพระเยซู 주님을 맞이할 준비입니다. 우리 예수는 신랑으로 오시는 겁니다. การเตรียมตัวเพื่อที่จะต้อนรับพระเยซูที่จะกลับมาเป็นเจ้าเบาของเรา 우리 모두는 예수 어린 양의 신부가 되는 것입니다. เราทุกคนจะเป็นเจ้าเสาของลูกเกดของพระเจ้า 슬기로운 다섯 처녀는 등과 기름을 준비했다가 신랑을 맞이했습니다. เจ้าสาวที่มีสติปัญญา5 คนนะคะเขาได้เตรียมน้ำมันสำหรับตะเกียงไว้แล้วใช่ไหมครับ 미련한 다섯 처녀는 기름도 없이 등만 가지고 있다가 신랑을 맞이하지 못했습니다. แต่อีก5 คนนั้นนะคะเขาไม่ได้เตรียมน้ำมันไว้ก็เลยตอนที่เจ้าเบากลับมาเขาไม่ได้ต้อนรับเจ้าเบา 여러분 우리는 주님 맞을 준비의 삶을 살아가야 합니다. เราควรมีชีวิตที่เตรียมตัวที่จะต้อนรับเจ้าเบาของเรานะครับ 신부가 신랑을 맞이할 때 신랑의 신부를 맞이하기 위해서 준비하는 것처럼 우리는 주님을 맞이하기 위해서 준비하는 것입니다. เหมือนว่าเจ้าสาวเขาเตรียมตัวที่จะต้อนรับเจ้าเบาของตัวเองนะคะเราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะต้อนรับพระเยซูนะครับ 옳은 행실로 준비해야 됩니다. ด้วยการกระทำที่ดี 예수로서 옷 입어야 됩니다.
เราต้องสวมด้วยพระเยซู 예수의 마음을 가져야 됩니다. เราต้องมีหัวใจเหมือนพระเยซู 등도 기름도 가져야 됩니다. เราต้องเตรียมตะเกียงแล้วก็น้ำมันด้วย 주님을 사모하는 마음도 가져야 เรา 됩니다. ต้องมีหัวใจที่รักพระเจ้า 오늘 주님을 준비하는 삶을 사는 것이 복인 것을 꼭 기억하시길 바랍니다. ขอให้ทุกคนจำไว้ว่าพระพรคือการมีชีวิตที่เตรียมตัวเพื่อที่จะต้อนรับเจ้าบ่าวนะครับ 여러분보다 내가 조금 인생을 살다 보니까요. ผมข้าพเจ้าอาจจะมีชีวิตมากกว่าพี่น้องที่นี่ 이제 아무래도 여러분보다 내가 죽을 날이 더 가깝지 않나 생각이 되거든요. หมายถึงอายุเยอะกว่านะครับ ดังนั้นหมายความว่าอาจจะใกล้ถึงเวลาตายเร็วกว่าพี่น้องที่นี่นะครับ 그런데 주님 맞을 준비가 아직 덜 됐는데 지금 나오라면 어떡하나 하는 그런 걱정이 앞설 때가 있습니다. แต่บางทีข้าพเจ้าก็รู้สึกกังวลว่าข้าพเจ้าไม่พร้อมที่จะต้อนรับเจ้าบ่าว แต่ถ้าพระเจ้าเรียกจะทำยังไงดี 내가 마음이 더러워져 있고 행실이 더럽고 못된 일 하고 있을 때 주님 오신다면 큰일이잖아요. เพราะว่าเมื่อข้าพเจ้าใจไม่สะอาดไม่ได้ทำกันดีนะครับแต่ถ้าพระเจ้าเรียกนะครับก็จะทำยังไง 내가 세상을 살아가고 있을 때 주님 오신다면 큰일이잖아요. เมื่อข้าพเจ้ายังรักลูกอยู่นะครับถ้าพระเยซูกลับมาจะทำยังไง 내가 아직도 회개하지 않은 죄를 가지고 있는데 주님 오신다면 큰일이잖아요. ถ้าข้าพเจ้ายังมีบาปเยอะนะครับแต่ถ้าพระเยซูกลับมาข้าพเจ้าจะทำยังไง 그래서 요즘은 죄가 내게 머물지 않도록 하자. ดังนั้นเราควรจะอย่าให้บาปอยู่กับเรานะครับ 주여 말씀의 빛으로 나를 비춰주셔서 내 죄를 보게 하옵소서. 어떻든 시간 많이 가니까 좋습니다. เยอะๆก็ดีแล้วครับโอเคค่ะขอพระองค์ทรงส่องแสงด้วยพระคำของพระเจ้า ให้ข้าพเจ้าเห็นว่าตัวเองมีบาปอะไร 제가 지금 3시 반을 채우려고 아주 애를 쓰고 있습니다. เพื่อที่จะให้ครบเวลาถึงบ่ายสามครึ่งข้าพเจ้าตนนี้กำลังตั้งใจมากอยู่นะครับ 우리 고목사님 시간이 짧아서 아쉬운데 나는 너무나 취해가지고 สำหรับอาจารย์กูเหมือนเวลาดูเหมือนว่าไม่พอแต่ว่าสำหรับผมเหลือ 여러분 그렇게 보이죠? 그렇게 보이죠? 사실이죠. ดูเหมือนว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ 그래서 내가 예수의 보혈로 씻겨 있을 때 주님을 사랑하고 있을 때 사모하고 있을 때 주님 오셨으면 좋겠다. 그리고 개척교회 텅 빈 의자에 앉아서 주님 지금 나오라고 하시면 좋겠어요. ดังนั้นข้าพเจ้าก็อธิษฐานที่โบสถ์แบบนั่งอย่างนี้นะคะว่าขอพระเจ้าทรงกลับมาตอนที่ข้าพเจ้าสะอาดอยู่ตอนที่ข้าพเจ้ารักพระเจ้าอยู่ 오란 데도 없어요. 갈 곳도 없어요. ไม่มีที่เรียกผมก็ไม่รู้จะไปไหนด้วย 찾는 사람도 없어요. 찾아오는 사람도 없어요. ไม่มีใครมาหาผมเลยผมก็ไม่รู้จะไปหาใครด้วย 주님만 내 곁에 계세요. ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับผมก็มีแค่พระเจ้าเท่านั้น 이렇게 회개했을 때 주님 오시면 나 찾아가면 나 데려가면 좋겠어요. ก็ตอนที่ขณะที่ข้าพเจ้ากลับใจเสียใหม่แบบนี้ขอพระเจ้าทรงมาหาผมตนนี้ได้ไหม 안 데리고 가시고 여기까지 고목사님 나 데리고 오셨어요. แต่พระเจ้าก็ไม่ได้พาผมไปนะครับแล้วอาจารย์โคยก็พามาที่นี่ 여러분 얼마나 감사해요. ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ 할렐루야! ฮาเลลูยา 감사합니다. 우리 주님 맞을 준비. 여러분 지금 주님 오셔도 담대하게 아멘 주 예수여 오시옵소서
라고 할 수 있는 이런 믿음을 가져야 되는 것입니다. ขอให้เราได้เตรียมตัวที่จะต้อนรับพระองค์ ถึงแม้ว่าในตอนนี้พระองค์จะมารับเรานะคะแล้วก็พร้อมที่จะไปกับพระองค์ให้เราพร้อมแบบนี้นะครับ 주님이 지금 나를 데려가셔도 주님이 지금 오셔도 나를 책망하지 않을 수 있도록 나를 만드는 이것이 준비하는 것입니다. ถึงแม้ว่าในตอนนี้พระเยซูกลับมานะคะแล้วก็ดูสภาพชีวิตของเรา ก็ไม่มีอะไรที่จะกล่าวโทษ แต่ว่าพระเยซูพร้อมที่จะพาเราไปขอให้เราเตรียมตัวแบบนี้นะคะ 아멘. อาเมน 이제 한 가지만 더 배우도록 하겠습니다. ก็สุดท้ายอีกหนึ่งอย่างนะครับ 어떻든 30분 안에 1분 전에 끝내도록 하겠습니다. ก็จะให้เสร็จบ่าย3:29นะครับทุกคน 왜냐하면 통성기도 좀 길게 하면 되거든요. อาจจะช่วงสุดท้ายเราอธิษฐานนาน 요한계시록 14장 13절 말씀 보면 ๆวิวรณ์บทที่13ข้อที่14ค่ะวิวรณ์บทที่13ข้อที่14 아니, 예, 19장 3절도 좋아요. 예, 13절. บทที่14ข้อที่13นะคะวิวรณ์บทที่14ข้อที่13ค่ะ1 2 3และข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์กล่าวว่าจงเขียนไว้เถิดว่าตั้งแต่นี้ไปคนทั้งหลายที่ตายในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นสุขและพระวิญญาณตรัสว่าจริงอย่างนั้นพวกเขาจะได้หยุดพักจากการตักตรำของเขาเพราะการเงินที่พวกเขาได้ทำนั้นจะติดตามเขาไป 예. 주 안에 죽는 자들 복 있다고 말씀했습니다. ก็ในนี้เขียนไว้ว่า คนทั้งหลายที่ตายในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นสุขนะคะ 잊지 않으셔도 됩니다. 요한계시록 19장 9절에는 혼인지 않게 청함받는 자가 복 있다고 말씀했습니다. แล้วในวิวรณ์บทที่19ข้อที่9นะคะอันนี้ไม่ต้องอ่านก็ได้นะคะเขียนไว้ว่าคนที่ถูกเชิญในงานสมรสพิธีสมรสเขาจะเป็นสุข 여기서 말씀하는 복은 마카리오스를 말합니다. คำว่าสุขที่นี่นะคะมีความหมายว่าเป็นมัคคาริโอสนะคะมัคคาริโอส 이 뜻은 무슨 뜻이냐면 ความหมายคือ 천국에 들어가는 것을 말합니다. การเข้าสู่สวรรค์การเข้าสู่สวรรค์นะคะ 천국에 입성하는 것을 말합니다. การเข้าสู่สวรรค์ 그러니까 여러분 누가 복 있냐면 천국에 들어가는 사람이 복 있는 사람입니다. คนที่ได้รับพระพรคือคนที่เข้าสู่สวรรค์ 우리가 천국에 들어가야 영혼 구원이 완전히 되는 겁니다. เมื่อเราเข้าสู่สวรรค์นะคะการความรอดของเราก็ถูกสำเร็จจริง 최고의 성공은 천국에 들어가는 것이 최고의 성공입니다. ๆการสำเร็จที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการเข้าสู่สวรรค์นะครับ 최고의 복은 우리가 천국에 들어가는 것이 최고의 복입니다. พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเข้าสู่สวรรค์ 하나님 우리가 가장 바라시는 것은 네가 천국에서 나를 만나길 원하시는 겁니다. 네가 천국에 와라. 나를 만나자. 이것이 우리 하나님이 가장 원하시는 것입니다. สิ่งที่พระเจ้าปรารถนามากที่สุดคือการที่เราได้พบกับพระเจ้าที่สวรรค์นะครับ 한번 받아가겠습니다. 따라하겠습니다. ให้เราพูดตามนะครับ 나를 향한 하나님의 소원은 천국이다. ความปรารถนาของพระเจ้าต่อข้าพระองค์คือสวรรค์ 나에게 가장 바라시는 것은 천국에서 만나는 것이다. การที่พระเจ้าคาดหวังมากที่สุดคือพบกันที่สวรรค์ 그러므로 어떤 고난이 와도 어떤 핍박이 와도 환경이 어떻게 어렵든 우리는 끝까지 인내해서 믿음을 지켜 천국에 들어가야 되는 것입니다.
ดังนั้นเราทุกคนต้องทนความทุกข์ทรมานยากอะไรก็ตามอยู่ในสิ่งแวดล้อมยากลำบากขนาดไหนก็ตามขอให้เรารักษาความเชื่อของเราจนสุดท้าย และให้เราเข้าสู่สวรรค์ด้วยกัน 내가 천국에 들어가지 못하면 예수님의 십자가의 죽으심은 나에게는 헛된 일이 되는 것입니다. ถ้าเราไม่ได้เข้าสู่สวรรค์นะคะการเสียสละของพระเยซูบนไม้กางเขนก็ไม่มีประโยชน์ 내가 천국에 들어가지 못하면 주님이 십자가에서 피 흘려 죽으신 것은 헛된 일이 되는 것입니다. ถ้าเราไม่ได้ไปสู่สวรรค์นะคะการที่พระเยซูตายบนไม้กางเขนนั้นเสียประโยชน์นะคะ 우리 하나님은 우리 주님의 십자가의 죽으심이 모든 사람에게 헛되지 않기를 바라고 계십니다. พระเจ้าคาดหวังว่าการเสียสละของพระเยซูบนไม้กางเขนนั้นไม่ได้เสียประโยชน์ในทุกคนเรานะคะ 손에 못을 박으시고 발에 못을 박으시고 가시관을 쓰시고 옆구리에 창찌름을 당하시고 흘리신 예수님의 피가 모든 사람에게 헛되지 않기를 바라고 계시는 것이 하나님의 가슴임을 여러분 아시기를 바랍니다. ขอให้เราทุกคนรู้ว่าหัวใจของพระเจ้าคือการเสียสละของพระเยซูที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนทั้งมือเท้าหรือศีรษะเลือดไหลใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้ขอให้เป็นประโยชน์สำหรับเราทุกคนนะคะ 독생자를 땅에 보내신 하나님의 소원과 ความคาดหวังของพระเจ้าที่ทรงประทานยอมทรงประทานพระบุตรของพระเจ้าให้กับเรา 독생자를 십자가에 피로 죽는데 내어주신 하나님의 소원과 ความคาดหวังหัวใจของพระเจ้าที่ยอมให้พระบุตรของพระเจ้าให้กับเรา 십자가에 피로 죽으신 내 죄를 담당하신 주님의 소원과 และความคาดหวังของพระเยซูที่ถูกตรึงที่ไม้กางเขน 내 안에 오셔서 나를 감독하고 감화하시는 성령님의 소원과 และความคาดหวังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเราและกำลังทำให้เรามีความซับซึ้งกับสิ่งเหล่านี้ 내 소원이 같아야 합니다. และหัวใจความคาดหวังของเราเองต้องตรงกัน 삼위 하나님의 소원은 내가 천국에 가는 것입니다. ความปรารถนาของตรีเอกานุภาพพระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการที่เราได้เข้าสู่สวรรค์นะคะ 성부, 성자, 성령님의 소원은 내가 천국에 가는 것입니다. พระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความปรารถนาให้เราเข้าสู่สวรรค์ 이 하나님의 삼위 하나님의 소원이 내 소원이 돼야 되는 것입니다. แล้วความปรารถนาของพระเจ้านั้นต้องเป็นความปรารถนาของเราเองด้วย 하나님과 소원이 같을 때 하나님이 그 사람을 쓰셔서 많은 사람을 또 구원하도록 은혜 주시는 것을 믿으시기 바랍니다. เมื่อความปรารถนาของเราตรงกับความปรารถนาของพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จะใช้ชีวิตของเราให้คนหนึ่งได้กลับมาหาพระเจ้า 하나님의 소원과 같은 사람을 도구로 쓰셔서 하나님의 일을 하시는 것을 믿으시길 바랍니다. พระเจ้าจะใช้คนที่มีความปรารถนาเหมือนพระองค์ให้เป็นเครื่องมือเพื่อที่จะสำเร็จงานของพระเจ้า 여러분 우리 고목사님 소원이 뭐겠습니까? พี่น้องครับคิดว่าความปรารถนาของอาจารย์ครูคืออะไรครับ 함께 도용하신 선정 중앙교 장로님들 소원이 뭐겠습니까? คิดว่าผู้รับใช้ในคริสตจักรซันซงจุงอางทุกคนมีความปรารถนาแบบไหนครับ 나는요 우리 산정 중앙교회 장로님들을 너무나 존경합니다. ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเคารพพวกผู้ปกครองผู้รับใช้ของคริสตจักรซันซงจุงอางมาก 목사님 다음으로 존경합니다. ๆก็เคารพอันดับที่สองนะคะอันดับที่หนึ่งอาจารย์โคแล้วก็อันดับที่สองคือพวกผู้ปกครองของคริสตจักร 교회 주부를 보면요 장로들이 이름이 없습니다. ถ้าดูสุติบัติของคริสตจักรนี้นะคะไม่มีชื่อของผู้ปกครองกับ 많은 교회들이 주부 앞에다가 장로 누구 이름을 씁니다. จริงๆคริสตจักรหลายที่ที่เกาหลีนะครับถ้าดูสุติบัติเขาเขียนชื่อผู้ปกครองว่าคนนี้อย่างนี้นะครับ 만약에 내가 그렇게 우리 교회 장로들의 이름을 주부에 안 썼으면
난 아마도 은퇴 못했을 겁니다. 은퇴 전에 쫓겨났을 겁니다. อ๋อถ้าเมื่อข้าพเจ้าเป็นสบก่อนหน้านี้นะครับถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เขียนชื่อผู้ปกครองในสุทธิบัตรไว้ข้าพเจ้าคงถูกไล่ออกแล้ว 아니 내가 장로인데 내 이름을 왜 안 내놔? อ๋อผมเป็นผู้ปกครองนะไม่เขียนชื่อผมให้เหรอ 씨, 목사 이 건방져 가지고 자기 이름만 나와고 쓰겠어 이거? สบทำแบบนี้ได้เหรอ 그런데 우리 권사님 이름 없죠? 장로님들 แต่ว่าพระชายที่มาด้วยกันที่นี่ไม่มีใครมีชื่อใน 이름도 สุ 없이 ทธิบัตร 빛도 없이 โดยที่ไม่มีชื่อไม่มีแสงสว่าง 직장 일을 다 접어두고 식당 일을 접어두고 내 가정 일을 접어두고 남편도 막 다 팽개칭 아니면 남편 다 놔두고 자녀도 다 맡겨버리고 이렇게 와서 왜 그렇습니까? ครั้งนี้ที่มาด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานก็ลากิจนะคะสำหรับคนที่มีร้านของตัวเองก็ปิดร้านเลยนะคะแต่คนที่มีสามีอย่างนี้ก็ทิ้งสามีไว้นะคะ แล้วก็ได้มาตรงนี้ 저분들의 소원이 뭐겠습니까? คิดว่าพวกเขาปรารถนาอะไรถึงทำแบบนี้ 태국의 영혼들이 구원받기를 바라는 마음. อยากจะเห็นว่าคนไทยได้รับความรอดนะคะ 우리를 쓰셔서 더 많은 사람이 구원받기를 바라는 마음이 아니겠습니까? ขอพระเจ้าทรงใช้เราให้เป็นเครื่องมือและทำให้คนที่นี่ได้พบกับพระเจ้า 나는 이번에 태국에 와가지고 한 가지 또 놀라운 것을 보았습니다. ครั้งนี้ข้าพเจ้าได้มาที่ประเทศไทยแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งที่อัศจรรย์มาก 전 아프리카의 선교에 관심이 많았습니다. ก่อนหน้านี้นะคะข้าพเจ้ามีความสนใจงานมิชชั่นในแอฟริกา 근데 아프리카에 이렇게 젊은 선교사들이 없어지고 แต่ว่า 50대 이하가 지금 없습니다. 50대 중반 다 넘었습니다. ในทวีแอฟริกานะคะตอนนี้ไม่ค่อยมีมิชชันนารีที่อายุต่ำกว่า50 ปีนะครับ 이렇게 40대들이 열심히 막 30대들이 열심히 선교하는 모습을 보면서 야 하나님 감사합니다. 이 땅에 소망이 있습니다. เห็นมิชชันนารีที่อายุประมาณ40เท่าไร30เท่าไรรับใช้พระเจ้าอยู่อย่างนี้ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งนี้มาก 우리끼리 있으니까 말이지 사실 서울이 더 좋잖아요. 그지? จริงๆแล้วเราคุยกันเองนะโซลดีกว่าเนาะถ้าจะอยู่โซลก็ใช้ชีวิตดีกว่าเนาะ 서울이 좋죠. 방콕보다 모든 환경도 좋습니다. อาจารย์ลิวก็บอกว่าโซลดีกว่าครับการใช้ชีวิตโซลดีกว่า 왜 이곳에 와서 이렇게 수고하고 있습니까? ทำไมมิชชันนารีต้องมารับใช้ที่นี่อย่างนี้ครับ 이분들이 바라는 것이 뭐겠습니까? สิ่งที่เขาปรารถนาคืออะไรครับ 태국의 영혼들이 한 명이라도 구원받기를 바라는 마음. อยากจะเห็นคนไทยรู้จักพระเจ้า 삼위 하나님의 소원이 이들의 소원이기 때문에 이렇게 수고하는 거 아니겠습니까? ความปรารถนาของพระเจ้าคืออันนี้และความปรารถนาของเราตรงกันก็เลยได้มารับใช้อย่างนี้นะคะ 태국 여러 지역에서 오신 여러 사역자들이 이번 세미나 이후에 하나님의 소원이 내 소원되어 하나님의 소원이 나의 소원되어 일한다면 태국의 수많은 영혼의 직구로 돌아오는 아름다운 열매가 맺게 될 줄로 저는 믿습니다. แล้วข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพระชัยที่นี่หลายท่านมาจากประเทศไทยหลายจังหวัดใช่ไหมคะขอให้มีความปรารถนาตรงกับพระเจ้าแล้วเมื่อกลับไปรับใช้ขอให้เราออกผลในตรงนั้นนะคะ 할렐루야. ฮาเลลูยา 시간이 다 됐기 때문에 หมดเวลาแล้ว 이제는 ครับ 눈을 뜨셔야 될 시간이 됐습니다. ถึงเวลาลืมตาได้แล้วนะคะพี่น้อง 그리고 결론을 말씀드리겠습니다. สรุปคำเทศนาในวันนี้นะคะ 자, 따라합시다. 주여. ขอพูดตามนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า 오늘 기도 제목입니다. 기도 제목입니다. 주여 말씀 앞에 엎드리게 도와주세요. ขอให้เรากราบต่อพระคำของพระเจ้า 주여 말씀의 길을 똑바로 걸어가게 도와주세요. พระเจ้าขอให้เราเดินตามพระคำของพระเจ้า
주여 다시 오실 주님의 주님을 만날 준비를 잘하는 내가 되게 도와주세요. พระเจ้าขอให้เราเตรียมตัวที่จะต้อนรับพระเยซูที่จะกลับมา 주여 내가 천국에 뻑 들어가는 복이 있게 도와주세요. พระเจ้าขอให้เราได้รับพระพรที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ 이런 복 있는 내가 되도록 도와주실 바라는 마음으로 우리 3분만 뜨겁게 주님 세 번 부르시고 간절하게 기도하시고 마치겠습니다. ให้เราใช้เวลาประมาณ3นาทีออกเสียงอธิษฐานปรารถนาสิ่งเหล่านี้ด้วยกันนะคะเราจะเรียกร้องพระเจ้า3ครั้งดังๆนะคะแล้วหลังจากนั้นจะเริ่มอธิษฐานด้วยกันค่ะ